โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตสนุกหลุดกรอบความสดชื่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล้นฟีดครับผมอ่ะฟีดคุณเป็นไงฟีดผมก็จะเป็นลูกเยอะช่วงนี้ลูกอะไรลูกป๊อปปูล่าลูกคุณใช่ไหนเขาเป็นยังไงนี่คือช่วงเนี้ยมันคือมาสคอตของคุณเหรอมาสคอตประจำตัวของแต่ละคู่เป็นครึ่งหมีครึ่งออก้าเฮ้ยน่ารักปะตอนเนี้ยเข้าใจละตอนนี้เป็นฟีลเหมือนตัวเองอะเป็นพี่อ่ำอมรินทร์แล้วตอนเนี้ยน้องแอลลี่กำลังทำงานเฮ้ยเต้นเลยลูกเอาเลยลูกเดี๋ยวพ่อส่งเรียนแล้วเขาพูดได้ไหมพูดได้เสียงน่ารักมากอยากให้พูดเก่งมากเหรอคือตอนนี้คือเขาบอกว่าคนที่ไม่ใช่แฟนคลับเนี่ยก็แชร์เหมือนกันใช่เป็นคนนอกรอบคือบางทีไม่รู้จักผมด้วยซ้ำแต่ว่าชอบตัวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักเนอะมันน่ารักไม่เฟยต้องได้ยินเสียงมันแบบน้องพูดเสียงน่ารักมากทำไม่ได้คือรู้เลยว่าทุกศาสตร์อ่ะมันศาสตร์เนี้ยพอคนที่เขาเก่งจริงๆอยู่ในนั้นอ่ะเขาทำออกมาได้น่ารักมากมันมีท่าทางเนาะที่มันสามารถมันมีเซนส์ของการแบบพูดคุยกับคนของการแบบคอนเน็กกับคนหรืออะไรเงี้ยแบบเขาเก่งมากจริงๆพูดถึงแขกรับเชิญวันนี้หน่อยคุณเตตะวันแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเรานั่งท่าอย่างเงี้ยทำผมเงี้ยชิลๆเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนมาคุยกับเพื่อนเป็นคนที่เราพวกเรารู้จักเขากันมาประมาณโอ้ยนานครับถึง10ป่ะไม่ถึงเกือบ10 ปีเอาจริงถึงเราอยู่กันนานแต่เราไม่เคยมานั่งทอล์กกันในที่สาธารณะให้ทุกคนเห็นคือปกติเนี่ยนะคนเนี่ยจะติดภาพว่าอิงคือเป็นคูมคือไม่ใช่เป็นนางสาวอะไรนะเป็นคูมคือหน่วยของเป็นสรรพนามของความใช่ปะคูมเหมือนแบบเหมือนแบบอุญญาคือเป็นการเรียกไม่ชัดเพื่อให้มันดูทุกอย่างมันดูตะมุขึ้นคูมเตเอาจริงคำว่าคูมเนี่ยมันเป็นยศที่เลือกคนนะไม่ใช่ใครจะเป็นคูมก็ได้และวันนี้เราอยู่กับคูมคนแรกของประเทศไทยครับคูมอิงค์ วรันธรมึงรู้ทำเนียมเราเยอะไปป่ะมึงเดินเปิดฟีดเข้ามาเลยเมื่อกี้แหมมันเดินถือเขาแบบดูว่ามันมีฟีดอะไรบ้างวะมีอะไรที่ไม่ได้ป่ะแล้วก่อนเอาใหม่คุยกันเมื่อวานต้องเอาไปใหม่ปะเนี่ยไม่ต้องแล้วทำไมวันนี้แต่งตัวบอยจังเลยอ้าวพี่เอาจริงๆแล้วมันก็ดีแล้วปกติเห็นน้องจะหวานนิดติดหวานหน่อยในวันนี้มาแบบความหวานมันอยู่ที่ตัวเราไงเข้าคอนเซ็ปต์เปิดฟีดหน่อยเปิดฟีดอะไรเอาอยากรู้ว่าอิงค์ วรันธรวันน้องดูอะไรดูอะไรบ้างก็ดูคนรีวิวขนมดูกระติกน้ำอันใหม่อันนี้ดูเยอะมากช่วงนี้ชอบซื้อกระติกน้ำหรอชอบซื้อกระติกน้ำเยอะมากมีเต็มบ้านเลยว่ะกระติกน้ำอาบิเกลอย่างเงี้ยดูตลอดดูเลยนะอาบิเกลน้องดูแล้วน้องแบบงื้ออยู่คนเดียวเปล่าเวลาน่ารักมากๆอย่างเงี้ยน้องจะทำไงงื้อน้องแบบทำให้ดูได้ไหมทำให้ดูสมมติอยู่ในห้องคนเดียวแล้วดูอาบิเกลน่ารักมากมาปุ๊บได้แล้วนี่แหละที่เราอยากแฉมันอันนี้เทียมไหมอะไรนะอันนี้น้ำตาลเลยอันนี้เป็นย่าหวานสุขภาพดีพูดอีกประเด็นหนึ่งดีกว่าล่าสุดที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตมากูเห็นคลิปด้วยคือทำพี่ชัดบอดี้เสียการคือเขาเป็นแฟนคลับเหรอหรืออะไรใช่คือพี่ชัดเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีรู้มานานแล้วตั้งแต่สมัยแบบว่าเขาชอบเป็นศิลปินมาเรื่อยๆแล้วก็จะได้ยินแบบเหมือนคนจะชอบเอาแผ่นมาให้เซ็นแล้วบอกว่าเขียนว่าให้พี่ชัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบฝากมาหรอฝากมาให้เซ็นบ้างหรือว่าแบบพี่ชัดจะแบบไปดูเราแบบตามคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพี่ก็สนิทกับแบบพี่เป็กซิลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วทุกคนก็จะมาแบบบอกเราแล้วแบบพี่ชัดเขาก็จะเขินๆเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบเหมือนแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วบอดี้ล่าสุดใช่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะแบบแซวเขาเลยแต่ว่าเหมือนจังหวะที่แบบสวัสดีค่ะพี่ทุกคนแล้วแบบหันไปอย่างเงี้ยแล้วเจอพี่ชัดมองเราอยู่แบบด้วยสายตาแบบอย่างงี้คือตาเขาพิมพ์เลยตาเขาพิมพ์เลยปะอย่างงี้เราก็เลยเหมือนแบบสวัสดีค่ะพี่ชัดเหมือนแบบว่าแบบเหมือนตั้งใจตั้งใจเขาเห็นสายตาเขาดูแบบเหมือนแบบเก็บรอยยิ้มอะเราก็เลยเหมือนแบบแซววันแรกแบบว่าเหงาไหมคะนั่งตรงนั้นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่2ก็เลยแบบ
เอางี้ละกันแบบวันแรกอ่ะเหมือนแบบพี่ตูนเขาพูดว่าแบบว่าพี่ชัดอ่ะแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยนี่นั่นแล้วอิงก็เลยพูดว่านี่ไงคะก็เลยร้องเพลงดีใจด้วยนะให้เมื่อกี้ไงคะอะไรอย่างงี้แล้ววันที่3ก็แบบวันที่3แล้วอะเล่นอะไรอีกดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนแฟนพี่ชัดอะอยู่หลังเวทีพอดีพี่จินอะพี่จินก็เลยเดินมาหาแล้วก็บอกว่าน้องอิงรู้ไหมว่าพี่ชัดอะมีความฝันอย่างหนึ่งก็คือเขาว่าอยากเล่นกลองให้น้องอิงร้องเพลงเขาใช้คำว่าความฝันเลยเหรอพี่จินมาบอกอย่างนั้นนะแล้วตอนนั้นก็แบบเหรอคะแล้วพี่ชัดแบบอยากเล่นเพลงอะไรเขาบอกว่าเล่นได้ทุกเพลงแหละแต่น่าจะชอบเกี่ยวกันไหมสุดอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าเหรอคะพี่จินงั้นอิงแบบร้องให้พี่ชัดบนเวทีเลยดีไหมคะงั้นพี่จินก็บอกว่าเอาคือแบบแฟนเขาก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นไม่ได้บอกใครเลยนะพี่ตูนเราก็ไม่ได้บอกสรุปก็คือถึงเวลาจริงอ่ะเราก็เดินไปแล้วก็แบบพี่ชัดคะแบบวันนี้หนูมีแบบคือก็พูดถึงพี่บัดดี้ครบแล้วก็แบบวันนี้หนูมีเรื่องแบบจะมาบอกพี่ชัดอะไรเงี้ยพี่ชัดแบบอยากฟังเพลงอะไรเงี้ยเนี่ยความฝันที่อันนี้ก็เหมือนตามคลิปเลยเสร็จแล้วก็พอร้องอ่ะแกก็แบบคือตอนแรกตอนที่อยู่บนเวทีไม่เห็นหน้าแกแต่พอลงมาใช่ไหมแล้วแบบมีคนถ่ายที่แบบOB เขาก็ซูมหน้าเข้าไปอีกอ่ะคือหน้าเขาแบบเขาเขินจริงเขายิ้มแต่เขายิ้มไม่สุดคือเขาจะเป็นแบบหน้าอย่างเงี้ยแล้วเขาตีออกมาเป็นยังไงอ่ะเขาตีดีเขาตีดีคือกูว่าเขาฟังมาเป็นพันรอบแล้วอ่ะเขาตีเป๊ะมากนะซึ่งแบบพี่ชัดอย่างเงี้ยอิงก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเหมือนเขาไม่เคยแบบมาแบบหลังเวทีเขาไม่เคยมาแบบว่าน้องอิงขอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคือเขาแบบให้แบบให้สเปซเรามากๆเราก็รู้สึกว่าเราเองอ่ะเป็นเกียรติมากที่ได้ขึ้นมายืนร้องเพลงกับพี่ๆนึกออกปะจริงมันเป็นเกสคอนเสิร์ตเยอะมากไม่ถ้าไล่มาเยอะแบบเยอะจริงคุณฉันก็เคยไปเป็นเกสนะคะของคุณอ่ะถ้าสมมติว่าให้เลือกคอนเสิร์ตที่ไปเป็นเกสแล้วรู้สึกว่าประทับใจแบบผมรู้สึกว่าโหนี่แม่งสุดยอดจริงๆก็ชอบตัวเองในทุกๆคอนแหละเพราะว่าเราก็เหมือนไปแล้วเราเต็มที่ที่สุดอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันที่คิดว่าหูแบบไม่คิดว่าจะได้ขึ้นเลยอะไรเงี้ยก็จะมีแบบพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่อยากรู้พอเป็นอะไรระดับเนี้ยถึงน้องจะแบบร้องเพลงมาเยอะมากก็ตามแต่พอเป็นแบบอย่างพี่เบิร์ดหรือแบบพี่ตูนอะไรเงี้ยน้องมีความแบบรู้สึกว่าต้องแบกความคาดหวังอะไรของเขาว่าทำไมหูเขาเบอร์นี้เขาเลือกเราอะไรเงี้ยน้องรู้สึกว่าน้องกดดันน้องบ้างหรือว่าน้องชิลแล้วอะไรเงี้ยก็กดดันไหมก็ประมาณนึงแต่เราก็รู้สึกว่าการที่แบบเวลาไปอย่างเงี้ยเราจะไม่อิงจะไม่ค่อยแบบบอกเลยนะว่าอยากร้องเพลงอะไรเหมือนแบบเขาจะถามว่าอิงอยากร้องเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอิงก็จะแบบให้เขาเป็นคนเลือกมาเลยคือแบบไม่ว่าจะเพลงอะไรใช่แบบเพลงเราไม่ว่าจะเพลงอะไรเขาอยากร้องเพลงไหนอยากให้คือเราเข้าใจอ่ะเหมือนแบบแต่ละพาร์ทที่เขาเลือกขึ้นไปเขาก็อยากได้สีต่างกันใช่ป่ะเราอิงก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นงานของเขาว่าถ้าเขาจะเลือกเพลงของเราเลือกเลยแล้วเราก็แค่ทำตรงนั้นให้เต็มที่อะไรเงี้ยจะอย่างของพี่เบิร์ดอย่างงี้ใช่ไหมอิงไปร้องเพลงพี่เบิร์ดหมดเลยแต่ว่าไปพาร์ทละครซึ่งแบบนี่ชอบดูมากอโลคยากับยาใจอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะพี่นิโคลเทลิโอพี่นัทมีเลียเห็นตั้งแต่เด็กแล้ววันนี้เป็นอิงวรันทรวันนี้จะเป็นฉันที่แบบแต่งตัวเป็นแบบแฟรี่ขึ้นไปแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยเราเล่น5 รอบคือเล่นจนรู้สึกว่าแบบแบบทุกอย่างมันแบบมันโฟล์แล้วใช่แต่ว่าอย่างพี่เบิร์ดของพี่เบิร์ดซ้อมหนักมากที่น้องเคยเล่าว่าเหมือนแบบการทำงานกับพี่เบิร์ดเขาเป็นศิลปินรุ่นแบบรุ่นเดอะมากเขาจะมีการแบบการทำงานการซ้อมที่เข้มงวดแบบมากๆประมาณนึงคือแต่ละคอนก็จะมีอะไรไม่เหมือนกันแต่ของพี่เบิร์ดเนี่ยคือซ้อมอิงว่าแบบเป็น10 ครั้งอะก่อนที่จะไปเป็น10เข้า Impact ซ้อมอีกประมาณแบบ 2-3 ครั้งแล้วก็ถึงขนาดวันที่เล่นวันที่1 ซ้อม10คือซ้อม10แล้วก็ Impact ก็คือต้องไปรันทูอีก3 ครั้งรันทูเหมือนจะมีซ้อม1 วันแล้วก็รันทูอีก1 วันแล้วก็แบบขนาดวันที่เล่นอยู่อะตอนเช้าอะยังแบบซ้อมเลยอะเหมือนแบบมันเป็นเอาอย่างงี้มันพอเป็นพาร์ทละครเนาะมันมีความละเอียดมากกว่ามันก็จะมีคิวแบบแดนเซอร์คิวฉากคิวอะไรอย่างเงี้ยคิวกล้องคิวต้องรับหน้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็แบบแล้วเราก็เป็นเหมือนหนึ่งในพาร์ทของการแสดงอันนั้นแล้วก็จะมีวีกับพี่ซานิด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนต้องซ้อมหลายๆอย่างเยอะพี่เบิร์ดเขาลงมาเช็คเองป่ะพี่เบิร์ดมาซ้อมตลอดมาทุกอันพี่เบิร์ดดูเขาเป็นคนที่แบบวินัยแบบเป๊ะสุดๆเลยเนอะมากแบบคือเอาอย่างนี้พอได้ทำงานกับพี่เบิร์ดก็เลยรู้สึกว่าเข้าใจว่าแบบทำไมแบบเขาถึงเป็นพี่เบิร์ดอ่ะเขาถึงเป็นเบิร์ดได้นั้นขนาดนั้นด้วยแล้วก็คนรอบตัวพี่เบิร์ดก็คือดีมากๆเหมือนแบบเขาแบบทำทุกอย่างเพื่อพี่เบิร์ดแบบดีที่สุดจริงๆอ่ะณจุดเนี้ยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยังในฐานะศิลปินคนหนึ่งก็จริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยู่ในจุดที่ตัวเองแบบคาดหวังมานานแล้วนะ
หมายถึงว่านึกออก ให้ ปะ มองย้อนกลับไป ถ้าให้มองย้อนกลับไปจริงๆแล้วเป้าหมายสูงสุดของการเป็นศิลปินถ้าไปดูสัมภาษณ์อิงค์วรันธรตั้งแต่แบบวันแรกๆอะเป้าหมายคือขึ้น Impact Arena เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวนึกออกปะแต่คือตอนนี้มันผ่านมา3 ปีแล้วแบบถามว่าเราอยู่ในจุดที่พอใจเราไหมอะคืออยู่ในจุดที่พอใจแล้วก็แค่เหมือนเมนเทนมันไปเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันคือความประสบความสำเร็จไหมอะแล้วแต่คนมองว่ะเหมือนแบบจริงๆแล้วประสบความสำเร็จในอาชีพเนี้ยมันคือตรงไหนอะเข้าใจปะ มัน คือ ไม่ แบบ มีจุดสิ้นสุด สมมุติว่าได้รางวัลแล้วได้เป็น Best Female แล้วนู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ยแล้วจุดประสบความสำเร็จจริงๆที่ต่อจากเนี้ยมันคืออะไรอีกมันเหมือนแบบมันไปเรื่อยๆอะเลยรู้สึกว่าไม่ได้มองว่ามันอยู่ในจุดนั้นอะเรามองเป้าใหม่เรื่อยๆมันไม่มีเป้าที่มันสุดที่สุดสูงที่สุดใช่ ใหญ่ที่สุดไม่มี ใช่ก็เหมือนแบบว่าทำอะไรให้มันเรารู้สึกแฮปปี้แล้วตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วรู้สึกแบบเฉยๆมันจะเริ่มไม่ดีแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่งั้นสมมติรู้ที่น้องเป็นอยู่ตอนเนี้ยถ้าเทียบกับจุดแรกที่น้องตั้งแต่แรกสุดที่เป็นมีความอินดี้หน่อยอยากรู้มันเบนไปเยอะป่ะตอนแรกสุดแบบวางเป้าไว้คงไม่ใช่คงไม่ใช่มาทางแบบอย่างนี้ป่ะแต่ว่าอันนี้มันก็คือมาห่างมาไกลมากตอนแรกมาอินดี้เลยนี่ว่าเพลงมันพาเราไปอ่ะเหมือนแบบสมมติว่าตอนทำดีใจด้วยนะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะแบบคนแบบแมสมากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าพอเพลงมันไปอ่ะแล้วเราก็ต้องไปปะวะหมายถึงว่าตอนนั้นก็คิดในใจว่าอ่ะหรือเราจะแบบไม่ไปแบบคีป มันมีคิดด้วยใช่ป่ะว่าหรอมีคิดหรอมีตอนนั้นก็เหมือนคิดว่าแบบหรือว่าเราจะแบบว่าไม่โกแมสวะเหมือนแบบกระแสหลักอะไรใช่ป่ะอยากเท่ใช่แต่ว่าเป็นสาวอินดี้ใช่เพลงแรกที่เริ่มจากแบบโกมาทางเนี้ยคือเพลงอะไรนะดีใจด้วยนะป่ะดีใจด้วยนะอ๋อเกี่ยวกันใหม่ปะเกี่ยวกันใหม่เริ่มเปิดเงาว่าเปิดตัวมาด้วยความเป็นสาวที่แบบอินดี้เลยซิงป๊อปได้รางวัลอินดี้อันที่2คืออะไรนะอันที่2เป็นฉันsnap แล้วก็ฉันต้องคิดถึงเธอsnap ก็ยังอินดี้อยู่snap ก็อินดี้อยู่ฉันต้องก็เริ่มก็อินดี้อยู่อยากจะรู้ฉันคุณทำไงเกี่ยวกันใหม่แมสใช่เกี่ยวกันใหม่คือแมสแบบเกี่ยวกันใหม่อิงวัลทันหน้าตาแบบนี้หรออย่างเงี้ยอิงวัลทันมีท่าเต้นใช่เพราะตอนเหงาจำได้ว่าที่พี่บอกว่าช่างแต่งหน้าหลายคนที่เขาชอบแต่เขาไม่รู้ว่าคนร้องคือใครที่พี่ชอบให้น้องฟังเนี่ยเขายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเขารู้ยังอ่ะเขารู้เขาบอกว่าตอนนี้เขายังไม่รู้บ้ารู้แล้วสิโอเคแสดงว่าเริ่มแมสสุดๆคือเพลงแบบเกี่ยวกันใหม่ใช่เกี่ยวกันใหม่เริ่มแบบเปิดประตูว่าแบบอุ๊ยหน้าตาเป็นแบบนี้ร้องเพลงแบบเต้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นตอนนั้นเริ่มมีท่าเต้นแล้วเพลงอะไรนะที่อิงเอาให้เปิดให้เราฟังตอนอยู่ต่างประเทศด้วยกัน2เพลงอ่ะก็คือตอนนั้นเกี่ยวกันหมายปล่อยแล้วดีใจด้วยนะใช่ป่ะนั้นดีใจด้วยนะกับความรักมีในโลกมี2เพลงใช่แล้วตอนนั้นเปิดแบบทุกคนดังแล้วทุกคนชอบอะไรทุกคนชอบดีใจด้วยนะมากทุกคนแม่งแบบดังเพลงนี้ดังอย่างเงี้ยคอนเฟิร์มไม่เพราะแต่ก่อนจะมีแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเวลาอิงจะปล่อยเพลงอะไรอิงจะส่งมาในกลุ่มแล้วทุกคนจะเหมือนแบบเป็นธรรมเนียมทุกคนต้องช่วยกันลงใช่หลังพอดังแล้วไม่ส่งต้องไปขอร้องส่งมาหน่อยอยากได้ส่งค่ะแต่ไม่ลงค่ะลงค่ะมึงลงแต่คนเนี้ยเฮ้ยลงค่ะยังเพิ่งแชร์เพลงกลับก่อนนะอยู่เลยปล่อยไป5 ปีแล้วมั้งแต่ว่าก็อย่างที่พูดเมื่อกี้คนเขาชอบเนี่ยเยอะเยอะจนกระทั่งเขาเนี่ยโดนอ้างว่าเป็นแฟนคือโดนใช้ชื่อเลยว่าเป็นเช่นอิงแฟนกูเล่เดี๋ยวเขามาเล่นหรือทีจริงจริงเหรอเป็นจริงเลยคือถ้าทีเล่นเนี่ยอันเนี้ยคนเล่นทีเล่นอะไรกันเยอะแล้วคนเล่นเยอะเขาเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้จริงใช่ก็คือเหมือนแบบเคยมีคนแบบDM มาบอกประมาณว่าพี่อิงคะแบบเนี่ยมีคนเนี้ยเหมือนเขาอะเลิกกับหนูแล้วบอกว่าไปคบพี่อิงนี่อะไรอย่างงี้เลยเหมือนแบบหรือว่าฝันนู่นนี่นั่นแบบจริงจังเลยแล้วเราก็จะแบบพี่ไม่รู้จักค่ะอะไรเงี้ยคือแบบไม่รู้จักจริงๆเลยเขาบอกว่าหนูก็รู้ว่าค่ะว่าแบบไม่จริงหรอกอะไรเงี้ยอาจจะโดน Facebook อื่นหลอกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้หรือแบบบางทีแบบก็จะได้ยินมาอะไรเงี้ยว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยมีคนจังหวัดนี้บอกว่าจังหวัดนี้นะบอกว่าเป็นแฟนเราแล้วเนี่ยที่เรากำลังจะบินไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะไปหาเขาอะไรอย่างงี้ก็แบบใครวะโนมากไม่แต่อันนี้ถูก energy น้องตอนเล่านี่แต่ถ้าตอนจริงอ่ะน้องซีเรียสกับเรื่องนี้มากป่ะสมมุติตอนแรกที่โดนอ่ะซีเรียสใช่ป่ะพี่โดนเป็นคนซีเรียสเรื่องนี้เพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกแบบน่าจะแบบช่วงแรกๆที่ทำงานอะไรเงี้ยแบบ3-4 ปีแรกอะไรเงี้ยซึ่งแบบคุมคุ้มกันไม่ได้เยอะอ่ะแล้วก็จะกลัวมากว่าแบบเขาจะไปพูดอะไรหรือเปล่าเขาเป็นใครวะอะไรเงี้ยคือแบบอยากรู้อะไรเงี้ยไปเรื่อยเลยอ่ะแต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครเป็นคนคิดเยอะด้วยนี่เป็นคนคิดเยอะสุดๆนี่เป็นคนคิดเยอะมากแต่ในแบบทางอิงก็จะแบบคิดกับเรื่องคอมเมนต์อะไรเยอะไงถูกปะล่ะหมายถึงว่าคอมเมนต์ของคนมีผลกับเราเยอะอะไรเงี้ยมากๆแบบคือเป็นคนอ่านทุกคอมเมนต์เลยอย่างนี้แต่ว่าหลังๆอ่ะ
อ่านนะแต่ว่ามองเป็นเรื่องบางอันก็คือเราต้องเหมือนแบบเราต้องมองเป็นเรื่องตลกหรือขำไปเลย หรือว่าแบบรู้สึกแบบอมยิ้มกับมันไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปเลยเพราะว่าบางทีแล้วบางเรื่องมันแก้ไม่ได้แต่ว่าบางเรื่องมันจริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเก็บมาคิดเหมือนกันแต่ถ้าไม่จริงเราก็เหมือนแบบช่างมันเถอะวันนี้มันคงเป็นวันแย่ๆของเขามั้งอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยคิดอะไรที่มันแบบเรารู้สึกว่าไม่ต้องไปอะไรกับเขาแล้วแบบบางทีแล้วการที่เราร้องสดบนเวทีอ่ะกับบรรยากาศนะตรงนั้นอ่ะกับในมือถือบางทีมันไม่เหมือนกันใช่คือขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้โทรศัพท์ถ่ายจุดไหนของคอนเสิร์ตขึ้นอยู่กับนู่นนี่นั่นมันหลายอย่างมากนึกออกปะแต่แบบบางทีแล้วคนมาคอมเมนต์แบบเรื่องสมมติว่าคอมเมนต์เรื่องเสียงหรือเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบแต่วันนั้นในคอนทุกคนที่ฟังเดินมาชมเราหรือว่าทุกคนที่อยู่ในคอนตอนนั้นแฮปปี้มากแล้วเราทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีมากซึ่งเราถ้าเราทำแบบอัดแล้วแบบเป็นระบบเสียงลงไปดิแล้วถ้ามันไม่ดีเราค่อยมาเครียดนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นการถ่ายแบบแค่แค่30 วิซึ่งแบบเขาก็ฟังจากตรงนี้ซึ่งเสียงตรงนี้มันก็ไม่ดีจริงอ่ะมันก็ทำให้เราแบบเริ่มคิดว่ามันก็แล้วแต่ว่าเขาแบบเห็นอะไรอ่ะเพราะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยในมุมของนักร้องจริงมันมีหลายอย่างมากที่แบบเราบอกแบบไม่ได้บอกนะอย่างเช่นแบบโอ้ยทำไมแบบไปร้องนี่เรายอมลดคีย์เปลี่ยนคีย์เพิ่มคีย์อะไรที่แบบคนจะบอกทำไมนี่ร้องแปลกๆกว่านี้อะไรเงี้ยทำไมเสียงไม่พุ่งอะไรอย่างนั้นบางทีมันเป็นเรื่องของคีย์ด้วยเก่งไม่หมายถึงว่ามันจะมีคอนดิชั่นหลายอย่างที่มันจะเป็นที่คนเสพเขาไม่รู้ว่าในด้านของคนร้องมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีแรกๆมั้งที่เคยแบบเป็นนักร้องแล้วก็ไปร้องช่วงแรกๆมันก็ตื่นเต้นอ่ะเนาะมันหลายอย่างอ่ะเราเหมือนแบบมันเป็นการอัดเฟสติวัลลงไปในโซเชียลอ่ะใน YouTube อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราเองก็เหมือนแบบเสียงสั่นๆอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยก็มีคนมาคอมเมนต์แบบร้องเงี้ยเหรอจบเอกไว้อะไรเงี้ยอะไรแบบนี้เพราะเรามีดีกรีด้วยไงอะไรแบบนี้มันแบบเข้ามาในใจเลยแล้วแบบตอนนั้นอ่ะก็คือทุกครั้งที่จะขึ้นร้องอ่ะเหมือนต้องแบบ อย่าตื่นเต้นเว้ยอย่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบก็กลัวว่าจะคนจะมองว่าแบบไม่โอเคอะไรแสดงว่าน้องก็จะต้องถ้าโดนอย่างนี้น้องก็จะต้องไปเช็คให้ดีถูกป่ะมีการแบบตรวจสอบว่ายังไงดีอะว่ามันจริงไหมมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่งั้นมันก็แบบใช่มันก็จะดูการเข้าข้างตัวเองใช่คือก็คิดว่าอันไหนที่มันเป็นคอมเมนต์แล้วเราเทคมาแล้วมันพัฒนาให้ดีขึ้นได้อะก็ต้องเทคนะก็ต้องยอมรับนะแต่ถ้าไหนมันแบบเฮ้ยมันมองได้หลายมุมอะแล้วแบบณวันนั้นเราทำได้ดีแล้วคนณตรงนั้นที่แบบยืนดูเราอยู่เขามีความสุขมากอ่ะอันนั้นจริงๆแล้วงานของเราจบตั้งแต่วันนั้นแล้วที่เหลือมันเป็นคนไปอัดไปเจอเพราะเราทำได้ให้คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมีความสุขแค่นั้นและสักเซสแล้วใช่ประมาณนั้นพาร์ทเพลงผ่านไปมาพาร์ทการแสดงพาร์ทการแสดงบ้างมันติดเสนียงนิดนึงใช่เลยเพื่อนเราจะรู้ว่าอิงไม่ค่อยรับหนังหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าถ้าย้อนไปจุดเริ่มต้นของการเป็นนักแสดงเราจะรู้ Snap คือเรื่องแรกป่ะ Snap คือเรื่องแรก Snap ที่เล่นกับพี่โทนี่ใช่เฟยไปดูในโรงด้วยนะดูที่ลีโดนี่เข้าที่ลีโดโคตรเท่โคตรเท่อะแต่ว่าที่ Snap มีหนึ่งแล้วก็ต่อมาถ้าก่อนหน้านี้จะเป็นแอนที่เป็นหลายๆคนที่เป็นว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็แล้วก็ก่อนแล้วก็มีอนาคตป่ะที่กับพี่บอยใช่ป่ะกับพี่บอยแล้วก็ล่าสุดที่เขาบอกว่าไม่ได้เลือกบทแต่บทเลือกคนก็คือวันทองที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ใช่เรื่องราวคือยังไงคือจริงๆก็ไปแคสนี่แหละปกติเลยก็คือไปแคสกับพี่มุกเนาะพี่มุกก็เป็นแบบผู้กำกับตอนแคสอ่ะก็ตกใจตัวเองนะเพราะว่าก็เหมือนก็เล่นแบบเล่นในบทที่แบบเล่นในบทที่ยากอ่ะแล้วมันเล่นแบบออกมาโดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้แต่พอแบบเล่นเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยแบบพี่มุกก็แบบแบบจะร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วก็แบบพอพี่มุกมาบอกว่าได้เล่นอะไรเงี้ยพี่มุกก็มาเหมือนแบบเปิดรูปแม่วันทองที่แบบในรูปวรรณคดีให้ดูคือเหมือนเขาอ่ะก็บอกว่าเขาอ่ะขนลุกมากเพราะว่าตอนที่เทียบอ่ะแบบมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรูปหน้าดวงตาอะไรเงี้ยมันจะแบบมีความคล้ายอะไรเงี้ยว่ามีความว่ะอะไรแบบเนี้ยมีความซึ่งเขาก็แบบบอกว่าที่เขาเลือกอีกเหตุผลหนึ่งอ่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบหน้ามันตรงกับที่เขาแบบมองไว้แล้วเขาแบบชอบอะไรเงี้ยเหมือนเขาเห็นรูปแล้วเขาก็นึกถึงน้องด้วยว่าที่เขาเรียกมามีส่วนใช่ปะใช่เหมือนหน้าในวรรณคดีสมัยก่อนที่เขาวาดกันอ่ะก็จะแบบเป็นแบบว่าตาแบบ
ตากลมๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบปากเล็กๆมีจมูกอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าจะไม่ได้แบบเรียวแบบแต่ว่าจะเป็นหน้าแบบ กลมๆหน่อยมนๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากรู้ว่าสมมุติว่าไอ้การที่เราเป็นสมมุติว่าศิลปินตรงนี้ใช่ป่ะอ่ะนักแสดงหนังเนี่ยแสดงหนังเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนซีรีส์หนัง MV เพราะที่ผ่านมาน้องจะเล่น MV เยอะ เล่น MV เองทุกตัว ทุกตัวเลยป่ะ แทบจะ เอาเกิน อย่างดีใจนะเราไม่ได้เคยลืมอะไรที่มันแบบดราม่ามากๆบางทีก็ไม่ได้เล่น ไอ้อย่างนั้นกดดันป่ะ MV ตัวเองกดดันป่ะ กดดันนะแต่มันจะเป็นตัดสินใจเองว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเลย ใช่ตัดสินใจเองเหมือนมันมีภาพอยู่มั้งในหัวแบบภาพสมมติว่าภาพเนี้ย เราได้เราไม่ได้เลย แบบนึกถึงภาพตัวเองเล่นกับพระเอกหน้าประมาณนี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบกับบทพล็อตประมาณนี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบมันจะมีไหมคิดว่าเตตะวันจะต้องเข้าไปเล่นใน MV ตัวเองเคยคิดเหมือนกันแต่เขาไปรับของคนอื่นช่วงนั้นพอดีโหแย่นะพี่ยุ้ยไม่โทษพี่ยุ้ยเลยเหรอเรื่องจริงแต่คิดไหมว่าถ้าสมมติวันนั้นเตตะวันเป็นพระเอก MV จริงๆจะเล่นด้วยกันได้น่าจะขำไม่เขินน่าจะขำน่าจะขำพระเอก MV นี่คือเลือกเองหมดเลยนะคะเลือกเองค่ะพระเอก MV เลือกเองทุกคนแทบทุกคนนะหมายถึงว่าเพราะเรามีภาพในหัวจะมีประมาณนี้ไว้อย่างเงี้ยแล้วเหมือนก็จะแบบคุยกันว่าคนไหนคาแรคเตอร์เหมือนประมาณนี้อะไรเงี้ยสมมติว่าอย่างแบบอิงอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเวลาแบบดูหรือว่าเวลาคิดภาพอะไรเงี้ยมันจะมีคนนั้นหรือพล็อตประมาณนี้ขึ้นมานี่ก็เป็นฟิลอาร์ติสต์มากนี่เลยเนอะเคยอยู่ในแบบที่จะจริงๆว่ามีเว้ยเพลงไหนเคยมีแต่ว่าเพลงที่กำลังจะถ่าย แต่ว่าคิดว่าเล่นด้วยกันไม่ได้อะถ้าเป็นอิงกับเฟยอะแบบว้าเขินตายแต่อิงเป็นเขินยิงไม่ได้ขับหรอกเขินกูขอโทษนะเนี่ยเห็นป่ะไม่กล้ามองหน้าเขินไม่ได้เขินอย่างตอนแบบว่าที่ถ่ายล่าสุดอย่างเงี้ยถ่ายวันทองอ่ะมีหลายฉากมากๆที่กูแบบจิกนิ้วตัวเองอย่างเงี้ยหรือแบบจิกด้วยความอะไรอินเนอร์จิกด้วยกันแบบว่าตอนมันเห็นมันซ้อมปุ๊บจิกเลยเพราะว่าแบบจะขำตลอดเวลาเหมือนแบบขำมากอย่างเงี้ยเล่าเขาไปสิว่าเรื่องเนี้ยคุณช่วยผมยังไงเรื่องเนี้ยผมไปแคสอะคุณเล่าสิว่ายังไงเรื่องเนี้ยที่เฟยเล่นนี่คือผมไปแคสครับคือเขาเนี่ยโทรมาบอกว่าให้ผมไปแคสว่าโอเคมันจะมีบทหนึ่งเอางี้เขายังไม่ได้เปิดตัวเฟยว่าเฟยเล่นเป็นอะไรยังไม่บอกยังบอกไม่ได้บอกว่าเฟยเล่นเป็นอะไรคือเฟยเป็นแบบตัวซีเครตอะไรอย่างงี้ซึ่งตัวซีเครตเป็นลาบูบูอ่ะแล้วเปิดลาบูบูอ่ะตัวซีเครตคือวันนั้นไปเวิร์กช็อปเนาะแล้วก็แบบเหมือนพี่ทีมงานเขาคุยว่าเนี่ยอยากให้เฟยมาแคสบทนี้มากอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบแบบอิงโทรไปแบบเกริ่นไว้ให้ก่อนได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเกริ่นไว้ก่อนเฟยอาจจะอยากเล่นอะไรแบบเนี้ยนี่ก็โทรไปแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่เขาโทรไปให้มาแคสนั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็แบบได้ดีแต่ว่ามันก็ดูไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นกับวันนั้นนะยังแล้วแบบพออีกวันหนึ่งอิงก็ไปเวิร์กช็อปเหมือนกันแล้วเฟยเขาก็ไปแคสห้องข้างๆอะไรเงี้ยสักพักเดินออกมาสนุกว่ะกูอยากได้บทนี้อย่างงี้บอกอิงแล้วอิงก็แบบจริงอิงก็บอกว่าจริงเหรองั้นเดี๋ยวลองดูเขาบอกว่าอีกประมาณแบบ2-3อีกประมาณ3วันป่ะจะประมาณ5วันอะไรอย่างนั้น5วันแล้วก็แยกกันไปสักพักอีกวันก็ได้โทรคุยกันเรื่องอื่นสักพักมันก็บอกอยากได้บทว่ะสนุกอะเล่นแล้วมันสนุกอะอยากเล่นอะก็บอกว่าอ่ะเอาไงดีอะมันก็บอกว่าหรือกูต้องมูอะคิดดูสภาพเขาเป็นคนแต่คิดขึ้นมาเองว่าจะมูเหรอใช่ตอนนั้นมันแบบเชี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งวิธีจะช่วยไม่ได้ไปคุยกับใครแบบอะไรนะไม่ได้ให้คุยกับใครไม่นึกว่าจะให้แบบไปช่วยด้วยกันคุยกับทีมให้หน่อยคือนี่ไม่ชอบให้การไปล็อบบี้ไม่ชอบเพราะว่าถ้าคาแรคเตอร์มันอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้ไปล็อบบี้เดี๋ยวมันดูแย่ด้วยแล้วก็ไม่กล้าไปถามเขาว่าได้หรือไม่ได้เหนือฟ้าขึ้นไปอีกดีกว่าไปล็อบบี้แค่พุ่งกับมันย้อยมากูไปเล่นข้างบนเลยต้นน้ำอะไรต้นน้ำแล้วนี่ก็เลยถามว่าอยากมูเหรอได้นี่ก็เป็นสายซัพพอร์ตเพื่อนใช่ป่ะอยากมูอะไรล่ะอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็พูดว่าไม่รู้ว่าไม่เคยมูเลยบอกว่าเอางี้นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกตอนนี้พญานาคไหมนี่เชื่ออย่างเดียวอ่ะพี่ก็บอกได้งั้นเดี๋ยวไปหามาให้นะว่าจำไหว้อะไรบ้างเลยก็เลยแบบเหมือนโทรไปถามรุ่นพี่ที่เคยไปไหว้ด้วยกันอ่ะแต่ไปไหว้นานแล้ว 2-3 ปีที่แล้วก็เขาก็บอกว่าต้องใช้อันนี้อย่างเงี้ยแล้วต้องไหว้วันพระอะไรเงี้ยแล้วก็เปิด Google หาวันพระพรุ่งนี้วันพระพรุ่งนี้ต้องไปไหว้พรุ่งนี้เลยอย่างเงี้ยก็บอกว่าเราก็แบบต้องใช้อะไรบ้างใช้ประมาณแบบ
7-8 อย่างอะ โคตรเยอะอ่ะ แล้วรู้ป่ะใครไปเดินซื้อ ใคร พี่กิ๊ก ผู้จัดการอิง คือด้วยความ ไม่ ที่ มีใบสีอะไรอย่างงี้บ้างเลย ใช่ โอ้โห จัดมาเต็ม สูงแล้วนี้ เขาอย่างงี้ตอนแรกอ่ะพี่กิ๊กเขาก็ไปเดินซื้อให้ที่ปากคลองอะไรใช่ป่ะแล้วนี่ก็แบบก็พี่กิ๊กก็ไปซื้อมาสักพักพี่กิ๊กบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกรถอ่ะไปส่งของให้เฟยละก็บอกว่ารถเลยเหรอโหอิงบายสีท่านพญานาคสูงเท่านี้อย่างงี้สูงมากจัดมาแบบชุดใหญ่อ่ะให้เสร็จแล้วอิงก็บอกว่าเฟยเดี๋ยวจะมีของไปส่งที่คอนโดนะเดี๋ยวให้ยังไงเฟยบอกเดี๋ยววางไว้ที่แบบข้างล่างได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้เฟยกลับไปเจอโอ้โห คือตอนแรกไม่รู้ว่าอย่างไร ไปถึงมันคือรถเขายังไม่มาดิคือสุดท้ายก็คือยืนรอแต่มาถึงคือขอมาส่งครับโอเคเปิดประตูรถมาโอ้โหโอ้โหกูแบบที่ยังไงวะเนี่ยต้องให้ยามอ่ะยกขึ้นไปบนคอนโดขนน่ะ พญานาคต้องใจอ่อนแล้วล่ะ แล้วด้วยความที่ชีไม่เคยไหว้อะไรเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะดูเป็นคน ไม่เวิร์ก น่าจะ แล้วอิงก็บอกว่า ได้เลยอะ ไปคนเดียว แม้กระทั่งพระอะ มันต้องจัดนะตอนไหว้ต้องวางของให้ถูกต้องว่าแบบตรงนี้ตรงนี้ ซ้ายนี่ขวา สรุปก็คือวิดีโอคอลแล้วซ้อมวาง ซ้อม วางคือให้พี่กิ๊กอะวิดีโอคอลแล้วบอกว่าอันนี้วางซ้ายนิดนึงขวานิดนึงตรงนี้ตรงกลางอันนี้ ข ต น รง ม นี้นะ วางหน้าทูบนะ หมากภูต้องวางไว้ฝั่งขวา อะไร อันนี้ไว้ฝั่งซ้ายกูงงไปหมด แล้วเสร็จแล้วแบบถ่ายรูปเก็บไว้พอวันรุ่งขึ้นมันไปไหว้จัดเป๊ะถ่ายรูปส่งมาไหว้และเรียบร้อยอะไรเงี้ยบอกว่าอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะเอาอะไรอย่างเงี้ยนะไหว้เสร็จกลับมายังไม่ประกาศเลยว่ะอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ มันเหมือนมันประกาศเลทไปอีกอะไรเงี้ยก็ไม่ชัวร์ เพราะที่จริงมันต้องประกาศใกล้ๆที่ไปไหว้ ใช่ เลย แต่ไม่ประกาศกันเลท แล้วน่าจะประกาศแบบ2-3 วันหลังจากไห แล้ว ว้ อย่างคนที่ไม่เคยไหว้แล้วพอไปไหว้อย่างนั้นตั้งใจมากป่ะผมถือว่าแบบ โอ้ ตอนพูดชื่อตอนพูดอะไรเงี้ย คือถ้ามีคนอื่นอยู่กูอาจจะไม่กล้าพูด เพราะว่า แต่วันนั้นที่ไปเนี่ย ไม่มีคน ไม่มีคนเลย ที่นี่ไม่มีคน ไม่มีกูอยู่คนเดียว แล้วพูดออกเสียงเหรอ เต็ม เฮ้ยอยากเห็นนะ ยกตัวอย่างข้าพเจ้านายพัทรเอกแสงอย่างนี้เลยเต็มเสียง เราเป็นคน เอาให้ เสียง ถึ แน่ ง นเลย แล้วสรุปแบบพอพูดจบปุ๊บมีคนโผล่หน้ามาอย่างเงี้ย ฮันแน่ เอ้าร อดูด้วยครับ อย่างงี้ อย่างเงี้ยไม่แต่ว่าแล้วก็มีตอนสุดท้ายก็ต้องไปแก้ใช่ป่ะก็คือกลับไปไหว้ก็ต้องให้มันไปซื้อให้อีก เดี๋ยวนะแล้ว ทีนี้อิงวัลันทรไปเดินตลาดให้แล้ว ใช่ไปเดินตลาด ตอนแก้นี่คือเขาบอกว่าต้องใช้อะไรด้วย ก็เหมือน ไม่ เดิม ไม่ก็คือเหมือนเฟยอะแค่บอกว่าจะกลับไปไหว้ อ๋อไม่ได้บอกว่าจะแก้ด้วยอะไรเลย ใช่ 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 ไหม แล้วตอนแรกเฟยก็แบบหรือว่าจะกลับไปไหว้เฉยๆแบบไหว้อะไรเงี้ย ไม่ได้ แต่ก็แบบหุยอุตส่าห์ได้ทั้งทีต้องชุดใหญ่กว่าเดิมดิวะอย่างงี้ก็เลยเหมือนแบบสรุปอิงก็ต้องไปเดินซื้อให้ นี่ไปเดินปากคลองให้นะครับ ไปเดินบักเขาอ๋อ สุด เป็น ยอด ไง เพื่อนแห่งปี เป็นเพื่อนที่แบบดีเนาะ แต่นี่ปกติมึงมูเองปะไม่ ไม่ค่อยนานๆทีอ่ะจะไม่ค่อยเห็นปะล่ะ ไม่ ส่วนมาก ค่อย จะเห็นแบบทำบุญมากกว่าเข้าวัดอะไรเงี้ยทำ ตัวเลข ทาน เชื่อไหม ตัวเลขอะเปลี่ยนนานๆแล้วตั้งแต่ปี2แล้วก็รู้สึกว่าดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่ง แต่ถือว่าเรื่องตัวเลขเชื่อ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ พ่อแม่เอามาให้อะทะเบียนรถอะไม่ได้แบบไม่นี่ขนาดนั้น สีเสื้อมงคล มี ประจำวัน อาจจะมีบ้างแบบบางทีถ่ายลงสตอรี่อย่างเงี้ยชึ่งอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็จะมีแฟนคลับดีไฟว่าวันนี้ม่วงกาลากินีนะคะ แต่ว่าใส่ม่วงทั้งตัวเลยแล้วก็ โห โอ้โห ขอบคุณนะ วันหลังไม่ต้อง ใช่อะไรอย่างนั้นแบบ เปลี่ยนไม่ทันแล้ว เซลฟี่ลงกระจกปึ้งม่วงกาลากินีทำไงดีวะออกมาแล้ว แต่นี่เขาก็เชื่อเรื่องลี้ลับ น้อง เขากลัวผีอะ ใช่ก็กลัว เพราะว่าอย่างเนี้ย อ๋อที่เคยคุยกันวันนั้น เป็นศิลปินเนี่ยเขาต้องไปต่างจังหวัดบ่อย ใช่ที่เราคุยกันนั้นไงว่าที่พี่บอกว่า ที่ พี่ วั ไป ด กัมพูชาแล้วพี่เจอแล้วน้องก็บอกว่าพี่สวดมนต์หรือเปล่าแล้วน้องก็บอกพี่ว่าไม่ให้สวดมนต์ตอนไปที่ ต่างจั ต่าง งหวัด ที่น้องเป็นคนบอกพี่แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไม่สวดมนต์เลย ทำไมถึงห้ามสวดมนต์เวลาไปต่างจังหวัด อย่างงี้คือเอาจริงๆนะเป็นคนเมื่อก่อนตลอดการทัวร์การเป็นศิลปินมาตลอดเลยอะจนกระทั่งปีที่แล้วอะคือสวดตลอดเลย สวดแบบแผ่เมตตาด้วยอะ พี่ก็เลย จนกระทั่ง พอสวดเสร็จแล้ว แผ่ ก็ เมตตา แผ่เมตตาปิดท้าย จนกระทั่ อั ง นนี้เป็นรายการ The Ghost คือช่วงนั้นแหละที่แบบป่วยบ่อยๆอ่ะมีถึงขั้นแบบบ้านหมุน ที่แบบบ้านหมุนเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะแล้วก็ทีเนี้ยก็ดันนอนโรงพยาบาลอยู่เนาะแล้วพ่อเราแม่อะก็แบบอยู่ๆก็มีคน2 คนโทรมาหาแม่ แต่ว่า2 คนเนี้ยไม่รู้จักกัน โทรมาแล้วก็บอกว่าที่อิงป่วยอ่ะเป็นเพราะมีคนตามแต่2 คนเนี้ยพูดเหมือนกันแล้วบอกเหมือนกันเลยว่าคนตามอ่ะเป็นผู้หญิงแล้วคือเหมือนพูดเหมือนกันแล้วบอกว่าให้อิงอะไปทำบุญหรือว่าทำอะไรแบบเหมือนไปทำบุญไปอะไรเงี้ยให้เขาไปอ่ะเสร็จแล้วแบบนี่ก็แบบตอนนั้นป่วยอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าก็คิดว่าก็เราแบบพักผ่อนน้อยอ่ะบ้านหมุนอะไรเงี้ยเราแบบก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
จนกระทั่งมันก็จะปวดตรงเนี้ยปวดหัวปวดตลอดเวลาเลยเว้ยเหมือนเขาก็บอกว่าที่เราปวดอ่ะเป็นเพราะว่าเขาว่าทำให้เรารู้ว่าเขามีตัวตนนึกออกปะเหมือนแบบว่าให้เรารู้ว่าเขาว่ามีตัวตนแล้วนี่ก็เลยบอกว่าจริงเหรออะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรใช่ปะจนกระทั่งเจอพี่ได้คุยโทรศัพท์กับพี่โอมอะไรเงี้ยโอมค็อกเทลอ่ะแล้วก็เหมือนแบบก็เล่าให้พี่โอมฟังเลยพี่โอมอ่ะเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่แล้วนี่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนสวดมนต์ทุกครั้งที่ไปทัวร์ต่างจังหวัดพี่บอกว่าสวดมนต์ทุกครั้งแล้วก็แผ่เมตตาด้วยแผ่โดยที่ไม่บอกว่าให้ใครอ่ะแผ่ไกลๆ แผ่แบบให้ใครก็ได้อะไรเงี้ยแผ่อย่างนั้นเลยอ่ะข้อดีกูทำไม่เป็น ซึ่งเนี่ยก็เหมือนพี่โอบอกว่าไม่ได้นะทำอย่างนั้นไม่ได้คือสมมติว่าเราเจออะไรที่แบบที่เราไม่แน่ใจอะว่าใช่ไหมก็อย่าไปยกมือไหว้หรืออะไรเงี้ยอะไรที่แบบเราไม่ควรแบบเหมือนตั้งจิตให้มันแบบไปสื่อถึงเขาว่าคือจริงๆแล้วการแผ่เมตตาไม่ใช่ไม่ดีนะคะแต่ว่าเหมือนแบบว่าบางทีการที่เราแบบมีสมาธิมากๆแล้วแบบแผ่จิตอะบางทีมันอาจจะแบบดึงดูดพลังงานบางอย่างที่เราแบบว่าไม่เห็นอะแบบเราอาจจะแบบเปล่งประกายขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งเขาตอนแรกเขาไม่เห็นเราพอเราเปล่งประกายปุ๊บเขาเลยเห็นใช่พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็เลยตามว่าแบบรู้สึกว่าเราอะแผ่ให้เขาอะไรอย่างนี้คนรู้จริงนี่ก็คนรู้พี่กัมพูชาไปก็เนี่ยก็แบบเคสอย่างนี้เลยพี่มาเล่าให้อิงฟังแล้วอิงก็เลยแบบแชร์ว่าอย่าทำใช่แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบพกพระตลอดแล้วก็ไม่ไหว้ไม่ได้ไหว้พระก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะนึกถึงสิ่งดีๆใช่แผ่ก็คือแผ่ระบุไปเลยว่าให้ใครอะไรเงี้ยแล้วก็สมมติว่าตอนนั้นก็ยังไม่หายเลยเป็นเดือนเลยอะจนกระทั่งไปหาหลวงพี่โตนด้วยกันแล้วก็เครียดมากเพราะว่าแบบไม่รู้จะวางใจเรื่องนี้ยังไงเพราะว่า1เราก็แอบเชื่อ2เราก็รู้สึกว่าทำไงดีอ่ะเหมือนแบบจริงไม่จริงถ้าแบบไม่จริงแล้วแบบเรากลัวไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบปิดไฟนอนก็กลัวอะไรเงี้ยแบบหรืออะไรเงี้ยก็กลัวอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวก็รู้สึกแบบระแวงสมมติมึงนอนอ่ะมึงมีแบบตอนนอนอยู่แล้วมึงรู้สึกป่ะว่ามีคนมายืนแล้วมึงต้องแบบพี่แอบดูป่ะไม่ขนาดนั้นแต่มันก็จะแบบเหมือนแบบแม่มีคนดูมีอะไรบ้างก็ช่วงนั้นถ้าใครเห็นไปตามอิงร้องเพลงอะครับอิงจะตาแดงมากเพราะตอนสระผมอิงลืมตาไม่กล้าลืมตาแชมพูก็เลยระคายเคืองอ่ะอยากรู้ว่าคือเป็นคนทนกับคนได้ค่อนข้างเยอะก็ดูจากการที่ทนกับพวกเราอยู่กับกูคนยังงงเลยคบกับเฟยได้ไงทุกคนงงจริงนะทุกคนแบบทุกคนที่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันอ่ะจะชอบแบบว่าทำไมเป็นเพื่อนกันได้วะอะไรเงี้ยอย่างพี่เพื่อนในดำเนี่ยมันเลือกไม่ได้อย่างพี่พุ่งกับอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าแต่พอรู้นะว่าไอ้อิงเนี่ยมันก็ต้องเหมือนแบบพอตัวไม่งั้นมันจะเป็นเพื่อนกับไอ้เฟยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือบอกว่าแต่หนูเลือกเพื่อนไม่ได้ค่ะนะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นเหมือนไฟบังคับนิดนึงแต่ว่าก็โอเคคือจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบแมนแบบประมาณนึงอ่ะแต่ก็ยอมคนมากไอ้นี่จะไม่ยอมเลยอะไรเงี้ยจบวัยเด็กของอิงค์ วรันธรครับวัยเด็กจริงๆจุดเริ่มต้นจริงๆวัยเด็กของอิงค์ วรันธรเป็นคนยังไงเป็นเด็กแบบแก่นๆนะถ้าเจอเด็กอาจจะไม่อยากเป็นเพื่อนกันก็ได้หรอน้องแก่นเหรอมั่นใจตัวเองสุดๆอ่ะอ๋อจริงเหรอน้องเป็นเด็กที่เริ่มมาจากเพราะว่าเขาประกวดร้องเพลงแต่เด็กนี่เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยมันไม่เคยเห็นรูปนี้วะไม่เคยเห็นเอาแต่ถ้าเห็นรูปเนี้ยก็พอจะดูได้เลยว่ามั่นใจในตัวเองถ้าไม่มั่นใจจะทำใส่ชุดเนี้ยถ้าไม่มั่นใจไม่ได้นั่นพี่กิ๊กนั่นอ่ะคนซ้ายอ่ะเฮ้ยโหเท่ว่ะ2545เดี๋ยวนะแล้วน้องก็มีปอยหวานแต่ตอน2545เลยเหรออยู่แล้วเราก็มานำเทรนอยู่แล้วอุ้ยมาเลยอ่ะเรามาทำความรู้จักกับอิงผ่านเกมกันครับเราจะเป็น this or that เรายังต้องรู้จักกันมากกว่านี้ก่อนเนี่ยให้คนดูเข้าใจเราโอเคได้ให้คนดูได้รู้จักกับเรามาครับ this or that หนังหรือว่าซีรีส์กลางวันหรือกลางคืนอยู่บ้านหรือไปเที่ยวอยู่บ้านพิมพ์แชทหรือโทรคุยพิมพ์แชทโตกว่าหรือเด็กกว่าโตกว่าคำถามมันแบบคำถามตะล่อมอะไรปะเนี่ยคำถามตะล่อมมากขี้บ่นหรือเฉยแผ่วพาวหรือปากแข็งทำอาหารหรือเล่นกีฬาไอ้สองคนเนี้ยเก็บอาการไม่อยู่กับกูอีกทำอาหารหรือเล่นกีฬาเล่นกีฬาพูดเพราะหรือกวนพูดเพราะสายสีหรือสายฝอไม่อ่ะเลือกสายตีหรือสายฝอสายไทยของเข้มจีบเองหรือโดนจีบเองโดนอ้อนหรือขี้อ้อนอยู่กับเพื่อนหรืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว อ้าว อยู่กับเพื่อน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  เขียนคิ้วหรือทาปาก เขียนคิ้ว ซาลาเปาหรือหมูแดง หมูแดง รวบตึงหรือหน้าม้า หน้าหมา คอปเตอร์หรือใบพัด ไม่เอาทั้งคู่อะเหนื่อย มันเป็นชื่อท่าชื่อท่า เหนื่อยมากทุกวันนี้ข้อมือยังก๊อกแก๊กอยู่เลยเนี่ย อ่ะสุดท้ายนะครับหมายถึงว่า เรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ เข้าเรื่องเมื่อกี้ปูมาแล้ว ทุกคนคงรู้ว่าปูมาเพื่ออะไร เรื่องของความรักแต่พูดอย่างนี้ดีกว่า คือพูดถึงความฮอตไม่พูดเรื่องความรักฮอตจนคนรอบข้างมัน พอ แบ ต้ บ มไหน โอ้โห ไม่หมายถึงว่าที่แบบที่เหมือนแบบว่าเข้าหมายถึงว่าจีบอะไม่ได้ฮอตขนาดนั้น มันจะออกแนวมา มัน แบบ แค่คนสกรีนให้เยอะค่ะ ใช่ อ๋อ คือแต่ว่าเข้ามาทางเพื่อนน่ะเยอะ อ่า คนในวงการจีบอิงแบบอยากจีบอิงเยอะมากกูบอกให้ ดาราไม่เยอะ แต่ไฮโซ ไม่น้อย กูบอกให้อิง แต่ว่าสกรีนไปแล้วเหรอ สกรีนหมดแล้ว อ๋อผมไม่รู้ไม่ค่อยรู้ ก็เวลาพี่บอกน้องอะไรบางทีพี่แบบหลังๆพี่ก็แบบเฮ้ยไม่รู้จักการฟอลกันไว้เฉยๆ ไม่ขี้เกียจ ก็ต้องสกรีนประมาณนึงอ่ะมันรู้อ่ะมันไม่ได้อ่ะ เคยสกรีนพลาดไหมไม่ นี่ ไม่เคย ผีเห็นผี ไม่ใช่ใช้ประเด็นนี้ก็ถูกค่อนข้างมั่นใจ เพราะเฟยจะแบบจะชัดเจนเลยไงว่าคน จะชัดเจน ใช่ไหมว่าคนนี้แบบไม่อะไรเงี้ย จริงๆไม่ค่อยรู้ว่าเป็นใครเพราะว่าเพื่อนจะไม่ได้มาบอกว่าเป็นใคร แต่จะเหมือนแบบประมาณแบบว่าเนี่ยมีคนมาถามอีกแล้วว่ามึงโสดไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็หมายถึงว่าพยายามจะนู่นนี่นั่นให้ได้มากที่สุด เพราะว่าบางคนมันเข้ามาโดยที่แบบเรารู้ว่า นี่ไม่ได้จริงใจนี่ไม่ได้จริงใจ แต่ว่าจริงๆเราก็รู้สึกว่าเพื่อนจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไง แล้วก็คงจะรู้ว่าใครจะรับมือกับเราได้ อ๋อใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนง่ายขนาดนั้นน่ะ ใช่ไม่ง่ายเลย ไม่เลยสักนิด ไม่จริงๆน้องแต่น้องเป็นคนที่มีแบบมีกฎเกณฑ์มีอะไรของชีวิตเยอะอะ ใช่ มีแบบความ เป็ ต้ น อง คน การ สมมติเป็นคนคิดมากอย่างเงี้ย ชัดเจน ขนาดเพื่อนยังได้รับแบบขนาดนั้น แล้วถ้าเป็นคนนั้นล่ะ ถ้าเป็นคนที่แบบเป็นแฟนเขาก็ต้องเหมือนแบบรับมือกับอารมณ์หรือแบบความ ใช่ คิดมากของเราได้ ย้อนกลับไปหน่อย คนอกหักมันต้องเคยมีทุกคนอยู่แล้ว แต่อกหักข้างไหนในชีวิตที่รู้สึกว่าฝังใจที่สุด ฝังใจเหรอจริงๆแทบทุกครั้งที่เลิกกับแฟนก็จะมีความคิดแบบรู้สึกว่าก็เสียใจนะเพราะจริงๆเป็นคนแบบถ้าคบใครเราเหมือนคบนานด้วยใช่แต่ถ้าเกิดแบบเอาที่แบบรู้สึกแบบเป็นอะไรที่ ทำให้ได้เรียนรู้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะ อย่า มัธยมมั้ง บอกนะ ตอนมัธยมมั้ง โอเค อ๋อมัธยม ตอนมัธยมอย่างในเพลงสักวันฉันหายดีเหมือนก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบคล้ายๆประมาณแบบว่าแบบเรื่อง บอกตัวเอง รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เหมือนไม่ได้ไปต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีมันก็เหมือนแบบเป็นการเหมือนเรียนรู้แต่ทุกๆครั้งที่แบบเลิกกับแฟนเนาะมันก็จะมีแบบจุดที่เราแบบเรียนรู้ว่าแบบเนี้ยเราแบบไม่เฮลตี้เลยในความรู้สึกอะไรเนี่ยเวลาแบบมีความรักแบบอย่างแบบครั้งต่อไปหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนรู้ว่าความรักแบบไหนมันคือความรักที่เราอยากมีซึ่งฝังใจเรื่องไหนหรือเปล่าไม่รู้ เป็นคนคิดมากขนาดนี้ move on เร็วขนาดไหนอะ มุกออน เร็วใช่ป่ะอิงดูเป็นคนถ้าตัดแล้วก็ตัดไปเลย แต่ว่าตอนแรกจะสเปนไทม์ไว้เยอะก่อนแล้วก็ปึ๊กก็ปึ๊กไปเลย หลุดก็หลุดไปเลย ใช่ เพราะว่าเป็นคนแบบทนได้ แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ เคยเห็นไหมล่ะ ไม่รู้ไง เห็นสักคนไหมล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมถามเขาเลยดีกว่า ไอ้เฟยน่ากลัว เฮ้ยใจร้าย ไม่ใช่กูแต่กูก็คิดว่าเรื่องจริงเหมือนกัน ไม่มี ไม่มี โอ้ยบูบเลย ไม่มี แต่น้องไม่ใช่สายเอาแบบเรื่องของตัวเองมาแต่งเยอะๆเลยค่ะเนื้อมาแบบ อย่างเวลาแบบอินเลิฟอย่างเงี้ยก็แต่งนะแบบเวลาแบบทำเพลงรักอะไรเงี้ยก็แบบแต่งเอามาจากตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกันไหม แปลว่าสถานะหัวใจ ตอนนี้ ซูมหน้าเพื่อนเอาละค่ะ โอ้ตามึงแข็งว่ะ ปากขมุบขมิบอ่ะเอางี้คือจริงๆแล้วเพื่อนก็เป็นคนที่รู้ทุกอย่างของเราอยู่แล้วก็ จำได้ปะวันช่วงแรกอะที่มีดอกทานตะวันนั้นอะแล้วทุกคนฮือฮาในกูบอกว่าเอาไงแล้วกูต้องให้สัมภาษณ์อะไรที่จะทำให้เป็นเรื่องกันอยู่ทั้งช่วงหนึ่งอะ ใช่ แล้วพี่ถ้าเขามาถามพี่ต้องตอบว่าอะไร พี่ไม่ถามพี่ตอบไปแล้วค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็เลยระวังตัวไงก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเรากลัวพ คื ลา อ ด สมมติว่ามีข่าวปุ๊บอิงตอบไปประมาณ2พี่เต้แบบอ้าวเหรอยินดีด้วยตอบไป7อย่างเงี้ยตอบเรื่องไป7แล้วบอกว่าแล้วพอสักพักนึงส่งมาทุกคนก็คุยกันแล้วก็อ้าวตอบไปแล้วไม่ได้ตอบอันนี้ไปอย่างงี้ไม่ได้ตอบเรื่องนี้ไปไม่ได้บอกว่าเป็นอันไหนอะไรอย่างงี้ไม่รู้เดี๋ยววันหนึ่งค่อยมาถามอิงเองละกันวันหนึ่งอาจจะวันหนึ่งอิงจะเป็นคนบอกวันอะไรไม่มีอะไรโอเคคุณสมบัติที่ใช่สำหรับอิงค์วรันธรนะขอสัก3 ข้อต้องเป็นคนใจเย็นต้องเป็นคนใจเย็นเพราะเอางี้เราคอนซีเดอร์ตัวเองเป็นคนใจร้อนไหมร้อนนะหมายถึงว่าก็มีความใจร้อนมีความว่าถ้าอยากได้คำตอบอะไรหรือแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเอาให้ได้ใช่ไหมจะเป็นคนแบบว่าทำไมไม่ได้ทำไมเพราะฉะนั้นคนนั้นต้องใจเย็นใจเย็นเป็นคนไม่แบบไม่โกหกเรื่องจริงใจไม่โกหกพูดความจริงตรงๆเรื่องสเปซสเปซกับเราต้องแบบต้องเป็นคนเข้าใจยุ่งยากมากได้ไหมไม่นะต้องหมายถึงว่าไม่ต้องเป็นคนที่แบบให้สเปซเราด้วยต้องเป็นคนที่เหมือนมึงส่งซิกทำไมกล้องมันจับอยู่ต้องเป็นคนที่อะไรต้องเป็นคนที่เข้าใจเราเหมือนแบบว่าก็ต้องเหมือนรู้ว่าตอนนี้เราทำงานอยู่ก็อย่ามาเขาก็จะรู้ว่าเขาแบบประมาณไหนอะไรแบบนี้โอเควันนี้คุยกับอิงค์วรันธรคิดว่าหลายคนน่าจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นแล้วก็เห็นมุมมองที่เขาเป็นตัวเขาจริงๆเพราะว่ามองที่ใกล้เคียงกับที่เพื่อนเห็นมากขึ้นที่เพื่อนจริงๆรู้สึกว่ามันใกล้เคียงมีหลายมุมที่รู้สึกว่าใกล้เคียงที่อิงสบายใจซึ่งพี่ว่ามันดีนะมันทำให้น้องเขาเรียกว่าสบายตัวมากขึ้นด้วยป่ะใช่แต่จริงๆก็เป็นประมาณนี้กับเพื่อนนะถ้าเกิดได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนเนาะกับแฟนคลับกับเพื่อนจะเริ่มเข้าใกล้เคียงกันมากขึ้นเลยเนอะแต่ก่อนน้องจะมีเทปกับแฟนคลับแบบนึงมากๆเดี๋ยวนี้ก็แซวแฟนคลับใช่เดี๋ยวนี้พี่เห็นน้องตอนไปดูคอนล่าสุดพี่รู้สึกว่าน้องเริ่มทรีตแฟนคลับเป็นเพื่อนมากขึ้นซึ่งพี่ว่ามันน่ารักใช่ขายของกันหน่อยดีกว่าครับกำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่กำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วในเดือนมิถุนายนนี้ใช่ก็ฝากเพลงฝากใจด้วยนะคะเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่เชื่อว่าคนที่แบบรู้สึกมีความรักอยู่อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าอยากได้ยินเพลงแบบนี้แหละแล้วอิงก็รู้สึกว่าเพลงของอิงค์วรันธรไม่เคยมีเพลงไหนสมหวังเลยแล้วก็ทุกคนชอบมาเป็นว่าเมื่อไหร่จะสมหวังสักทีเพลงอิงไม่มีสมหวังสักทีอะไรเงี้ยเพลงนี้แหละก็สมหวังที่สุดแล้วค่ะพี่มันจะโอเคมากเพราะมันแต่งออกมาจากหัวใจแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการปล่อยเพลงซึ่งมันล็อกคิวไว้แล้วตั้งแต่ตอนนี้ล็อกคิวเราใช่ไหมล็อกคิวเราแล้วมึงล็อกยังล็อกแล้วกูอีกละกูชุดทีเลยคือคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact Arena อีกครั้งเดือนสิงหาคมครับสิงหาคมนี้2 รอบเต็มใหญ่ๆคือเหมือนครั้งแรกที่เราทำก็รู้สึกว่าแบบนะเมื่อ3 ปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วนะแต่ว่าพอเหมือนผ่านวันนั้นมาในใจแม่งเหมือนคิดหลายอย่างว่าแบบอยากทำอย่างนั้นอีกอยากทำอย่างนี้อีกอยากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันมีอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าตรงนี้มันแบบอยากขยี้ให้มันสนุกกว่านี้หรืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเราทำในวันนั้นในมุมของเราซึ่งมันก็ดีที่สุดแล้วแหละแต่ว่าพอเราเติบโตมาอีกแล้วเราเหมือนแบบว่ามองย้อนกลับไปก็คิดว่าการที่จะกลับไปที่ Impact อีกครั้งเราก็มีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากแล้วเราก็คิดว่ามันก็จะแบบเป็นอะไรที่สมบูรณ์มากขึ้นมากๆเพราะว่าอันเนี้ยเป็นคอนเสิร์ต10 ปีของอิงเฮ้ย10 ปีเหรอตั้งแต่เล่นที่งานแคทวันนั้นที่พี่ขายเสื้อไปดู10 ปีแล้ว10 ปีแล้ว10 ปีจริงปะเนี่ย10นี่คือทำงานมาใช่ปีนี้เป็นปีที่10แล้วนานมากเอาเพลงทั้งหมดของน้องตอนนี้มีกี่เพลงถึง30ป่ะเยอะเกิน30เกินใช่คือ10 ปีนี้ก็คือคอนเสิร์ต2 ครั้งนี้จะเฉลิมฉลองการแบบอิงค์วรันธร10 ปีเพราะฉะนั้นแบบมันก็จะเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่สำหรับมันเป็น10 ปีนี้มันเป็น10 ปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากก็เลยอยากทำปี3 ปีที่แล้วกูเมามากนะคอนเสิร์ตอิงค์วรันธรอย่างนี้ทุกคนตลกมากคืออิงขึ้นกระเช้าใช่ป่ะมันจะมีกระเช้าที่มันขึ้นแล้วมันก็จะผ่านคือมันก็จะผ่านแบบชั้นบนคือนี่เขาอยู่ห้อง VIP แล้วเขาก็แบบเขาคาดหวังมากว่าการตะโกนของเขามันจะทำให้อิงได้ยินอะไรเงี้ยเขาจะแบบสวยมากแบบปกติมันไม่ชมมันจะแบบสวยมากมึงสวยมากอย่างเงี้ยได้ยินไหมไม่ได้ยินคนนั้นไม่ได้ไปเดี๋ยวครั้งนี้ต้องไปแน่นอนครั้งที่แล้วพี่เต้เขาไม่ไปแต่ไปมาหลายคนแล้วครั้งแล้วเชื่อไหมอิงค์วรันธรกลับแล้วกูยังอยู่ในแบงค์อยู่เลยอยู่กับเป็กซิลทั้งวงเลย
อิงวรดรขนของกลับกูบอกอิงเจอกันกูนั่งต่อ มันอยู่ต่อ ยาวอ่ะ คือปีนี้ก็เลยแบบว่าจัด2 รอบเลยจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะแบบอยากรอบเดียวแบบกลัวไม่หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ๆเขาก็เหมือนแบบเฮ้ยจัดไปเลยอะไรเงี้ยแบบ หมดอยู่แล้ว มันผ่านมา3 ปีแล้วมันคือ10 ปีเราแบบมันควรแบบ ต้องมีพร้อมนะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ชื่อว่าอะไรครับ อิงค์วรันธร10 ปีว่าไม่เท่าตาเห็นคอนเสิร์ต เฮ้ยชื่อดีนะชอบชื่อนะ คิดเองปะ คิดเอง โคตรมึงเลยอ่ะเนี่ย ChatGPT คิด ใช่แต่อิงจะมีลูกอะไรอย่างที่เรารู้สึกว่า ใช่แต่รู้สึกว่าเป็นคำมันอ่ะ ใช่คำมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะขึ้นมา ดีปะ ดีin a good way in a good way คือแบบว่าเหมือนแบบว่าเราอ่ะคิดว่าแบบ10 ปีว่าที่แบบทุกคนบอกว่า10 ปีนั่นอย่างเงี้ยคือแบบตอนเนี้ยตามันเห็นแล้วเว้ยเหมือนแบบเราอยู่บนแบบ10 ปีที่เราแบบว่าพูดมาแล้วว่าแบบเราจะอยู่วงการ10 ปียังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย10 ปีแล้วค่ะแบบแล้วก็อีก10 ปีว่าถ้าเราเห็นในมุมคนดูก็คือแบบว่าเราเชื่อว่ามีคนที่ยังไม่เคยดูเราร้องสดเยอะมาก คิดว่า ทั้งที่เขาเคยฟังเพลงเราอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะชื่นชอบหรือว่าแบบอยู่ตรงไหนแต่ไม่มีโอกาสได้มาดูอะไรเงี้ยคิดว่า10 ปีเนี้ยแบบต้องมาเห็นด้วยตาสักครั้ง ไม่แต่จะบอกว่าอิงอ่ะเป็นคนที่ต้องไปดูร้องสดจริงเพ ใช่ ราะสดจะเป็นอีก energy นึงมันจะ ใช่ มันแบบ เฮ้ยแต่อันนี้คอนเฟิร์มอีกเสียงว่า ใช่ ต้องดูสด ถ้าไม่ดูสดมันจะไม่ได้พลัง เราติดตามรายละเอียดได้เลยค่ะ 10 ปีของอิงนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ และนี่คืออิงค์วรันธรครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับฝากรายการล้นฟีดด้วยนะครับ ทางช่องวัน 31 11โมง45นะครับผมฝากไว้ด้วยวันนี้เปยกับพี่เตลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเชิญต้อนรับพี่เอ๋นิ้วกลมครับ นักเขียนไส้แห้งอ่ะมันมีอยู่จริงไหมในสมัยนั้น หนังสือที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยครับ ครับ เขาพิมพ์ออกมาเนี่ย1 ปกเนี่ยจำนวนสักกี่เล่ม 500อ่ะ เนี่ยดูคำตอบดิ แล้วมันจะไม่แห้งได้ไงอ่ะ